รักน้องเลนครับไม่ได้เดี๋ยวรักยังหวานกันนะชอบก็บอกว่าชอบจะอ้อนทำไมแต่ให้ไปเที่ยวหอมไม่เป็นไรครับทำไมเอาปะปิหมายถึงว่าตอนเจอครั้งแรกอะยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่พอรู้ว่าได้ด้วยกันอะตื่นเต้นเพราะพี่เขาน่ารักดีครับน่ารักดีครับส่วนผมตื่นเต้นกับอะไรที่มันแบบเป็น first impression ครับรู้สึกว่านี่คือแบบคนแปลกหน้าที่ต้องมาเล่นซีนแบบว่าเลิฟซีนด้วยกันพอรู้แล้วว่าแบบคือน้องก็คือโอเคเราสบายใจแล้วอย่างที่บอกก็คือตอนรู้ว่าได้เล่นด้วยกันก็คือดีใจมากแล้วก็แบบตื่นเต้นมากเป็นตอนได้รู้ว่านี่ได้เล่นด้วยกันเนี่ยยิ่งตื่นเต้นมากกว่าใช่ตอนแรกที่ได้เจอกันก็ว่าตื่นเต้นแล้วแต่พอว่าเราจะได้ใช้เวลาต่อจากนี้ด้วยกันตื่นเต้นกว่าเย่ผมรักพี่อภัยครับสกายครับแล้วก็ดีใจที่ได้เล่นคู่กับฟอนด้วยเอาไปดีใจที่ได้มาเล่นเป็นวาเลนครับรักน้องเลนครับไม่ได้เดี๋ยวรักแล้วที่ว่าอยู่รักตัวละครนะครับคือเอาจริงๆคือเหมือนแบบเราทั้ง4คนเนาะเหมือนซึมซับกับตัวละครเหมือนเป็นหนึ่งเป็นพี่ชายเรา1คนเป็นครอบครัวไปแล้วละครแล้วก็รู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปเปลี่ยนก็คงจะไม่เปลี่ยนครับชายกับปีหนึ่งสองสามกุ้งกิ้งกระลิงกิ้งกุ้งผมชอบก่อนไม่ยอมนะไม่ยอมเหมือนกันนานๆผมถึงจะให้จะยอมกอดเขาครับมีคนนึงชอบกอดกับคนนึงชอบถูกกอดครับมันถึงอยู่ด้วยกันได้ฮะไม่ได้อะไรนะจริงๆก็ชอบกอดแต่ว่าชอบถูกกอดมากๆใช่ยังหวานกันนะไม่เคยหวานเลยจะตีกันทุกวันใช่ไหมหมาดูคำตอบพีดเลย1 2ปั๊บแต่ผมคิดว่าง่วงยังไหวถ้าหิวนะไม่ไหวเพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมเราถึงคู่กันได้ครับใช่คืออดนอนเนี่ยมันยังแบบกินอะไรให้หายง่วงได้เลยใช่คือความหิวอ่ะยิ่งหิวมันจะยิ่งแบบว่า energy ใช่มันจะเริ่มหมดไปเรื่อยๆมันปวดท้องใช่แล้วก็จะคิดจะแบบจากหน้าฟอร์ดคือจะกลายเป็นเรื่องของกินนะครับต้องอิ่มไว้ก่อนครับใช่กับคู่เราทำไมต้องนอนเพราะว่าการนอนเป็นสิ่งใช่ครับผมการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญแล้วถ้าไม่มีอะไรกินอ่ะวันนั้นไม่มีอะไรกินทั้งวันเลยนะมีเดี๋ยวไปแย่งพี่พีชใช่คนอื่นกินได้แต่นอนคนอื่นแย่งเรานอนไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าบอสโนนเชื่อว่าการนอนเป็นสิ่งสำคัญพีเตอร์เข้าได้นะครับ1 2ครับน่าจะความหมายเดียวกันรู้สึกว่ามันผ่านอะไรมาแล้วอยากให้เขามาเตือนเราว่าอะไรที่มันไม่ควรทำอะไรที่ควรทำใช่อดีตกลับไปแก้ไขไม่ได้ครับแต่อนาคตคือเราสามารถแบบว่าใช่เตรียมตัวกับมันได้แล้วก็ถ้าเกิดว่ายิ่งรู้ว่าอนาคตแบบว่าเราจะต้องเป็นยังไงคือแบบว่าทางไหนก็มันดีอ่ะดีกว่าใช่กับปีว่าถ้ารู้เนี่ยลบ100 ครั้งก็จะชนะใช่ครับผมรู้สึกว่าผมเคยพูดในรายการหนึ่งนี่แหละผมเคยพูดว่าผมอยากมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือรู้อนาคตหรือรู้ตัวเองในความเร็วต่างๆที่ขนาดออกไปเพราะว่าถ้าผมมีความรู้เยอะหรือรู้ว่าควรทำอะไรนั้นตอนไหนผมคิดว่าผมจะเป็นคนที่สามารถทำได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ใช่ครับผมก็จะบินก็คงอยากจะรู้เรื่องราวในอนาคตแหละครับว่าเป็นยังไงให้เขาไกลแต่จริงๆคือถ้าเราไม่มีวันนี้เราก็คงไม่มีอนาคตแหละเนาะจริงพี่1 2ปั๊บเอาปีมันจะได้ยังไงนะคืออย่างน้อยถึงแล้วมันยังมีที่ให้พักแต่ถ้าเสียกลางทางมันพักไม่ได้มันอยู่บนรถมันร้อนผมคิดอย่างนั้นผมคิดถึงเรื่องของความรู้สึกมากกว่าเนี่ยมันแบบว่าเราอะแพลนมาเป็นอาทิตย์แล้วเพราะงั้นอะรถเสียรถช้าไปถึงช้าหน่อยอะไม่เป็นไรแต่เรายังได้เที่ยวแต่ถ้าเกิดไปถึงแล้วแบบว่ามันไม่ได้เที่ยวอะมันเฟลนะอันนี้ผมขอตอบในฐานะคนที่ขับรถเสียตอนระหว่างไปเที่ยวเคยมีประสบการณ์ตรงของผมก็
เสียเลยฝนตกเถอะไม่เป็นไรแล้วเปลี่ยนเธอเป็นคนชอบฝนตกอยู่แล้ว ใช่ ฝนตกไปเที่ยวกับแฟนใช่ไหมฝนตกดีไปกบ มันโรแมนติกได้กอดกันเนาะ ไปกบไปก่อนนะเต็มที่เลยนะที่ดีสุดไปที่ฝน เอาไปต่อ ครับผม ที่ฝนตกเนี่ย ถ้าถามว่าสถานที่เที่ยวสำคัญไหมคนที่ไปด้วยสำคัญกว่า เอOne, two, and four เป็นการกะปิเป็นการกะปิใช่ใช่รู้สึกว่าไม่พอใจกันต้องคุยกันครับจะได้เคลียร์ คิดเหมือนกันครับเพราะรู้สึกว่าอะไรที่แบบมันเป็นปัญหาก็เคลียร์ให้จบดีกว่าจะได้แบบมีแต่โมเมนต์น่ารักให้กัน 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと เราควรจะแก้ปัญหาณจุดนั้นๆที่มันเกิดขึ้นให้จบไม่อยากให้มันค้างไม่อยากเก็บเอาไว้นานๆเพราะความรู้สึกมันจะยิ่งบั่นทอนเนาะ ครับผม ใช่ครับ อยากรู้อะไรก็เคลียร์แต่ก็ต้องไม่ใช่อารมณ์นั้นเนาะ ใช่ใช่ผลเนาะ ใช่หัวใจ ใช่ครับใช่หัวใจ เพราะคำตอบอยู่ที่หัวใจ ไปต่อครับ One, two, and จิ๊บรู้สึกว่ามีตอนมันลำบาก ผมกลัวโดนแกินแค่นั้นคือผมมีแค่นั้น ใช่ รู้สึกเอาในตอนแบบมันเป็นผจญภัยไปนิดนึงแล้วก็ไม่รู้ว่าใครต้องดูแลใครครับ ไปดูแสงเหนือแบบว่าโรแมนติกดีกว่า ถึงจะหนาวก็ยอม จริงๆผมเป็นคนชอบเป็นแฟนคลับของป่าอเมซอนชอบไปอ่านสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่าอเมซอนแบบงูจระเข้หรือปลาดึกดำบรรพ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันน่าค้นหาแต่ว่าถ้าให้ไปเที่ยวไม่เป็นไรครับ อาจจะต้องไปออกเดท เดี๋ยวได้ไปเดทในท้องงูผมยังไม่พร้อมครับ ครับผมก็อย่าไปตัวแสงเนี่ยครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าคงจะเป็นแบบเหมือนแบบสเปเชียล ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ โมเมนต์ที่แบบพิเศษอะไรเงี้ย 1 2 ปั๊บเอาปีกไม่เจ็บรู้สึกว่าดูหนังต้องใช้สมาธิแต่ฟังเพลงอ่ะมันแค่ฟังแล้วอยู่ด้วยกันได้ ผมรู้สึกว่าดูหนังมันเป็นอะไรที่เหมือนมันเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ต่อให้ดูสามารถแต่แบบมันยังมีโมเมนต์มันยังมีอารมณ์ของหนังที่แบบว่าช่วยให้เราอินไปด้วยกันได้มันน่ารักกว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเพลงเนี่ยผมสามารถฟังหลายๆรอบได้ฟังมันก็ไม่เหลือให้เป็นเพลงที่เราชอบเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นหนังเนี่ยผมให้แม็กซิมัมกับตัวเองคือไม่เกิน3 รอบเพราะรอบที่4ผมจะเริ่มแบบ เริ่มเก็บดีเทล แล้ แล้ว ว เลิกดีเมื่อไหร่จะจบ ใช่ ครับผมเพลงพิเศษถ้าฟังกับคนพิเศษนี่ยังไงก็พิเศษอยู่ดีครับ นั่นแหละครับคน จบสวยทุกรอบ ครับ1 2 ปั๊บ ชอบก็บอกว่าชอบจะอ้อมทำไมใช่เราอ่ะ เอ้า คือชอบความโรแมนติกอะความที่แบบว่าค่อยๆเพลงค่อยๆไปให้เขารู้จักความเป็นเรารู้จักตัวเราก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเขาจะชอบอะเราชอบที่ความเป็นเราอะมันน่ารักมากเลยนะ ดี เราอ่ะ อย่างที่บอกครับผมเป็นคนตรงๆชอบก็บอกว่าชอบต่อให้เจอกัน3 วันผมชอบ ก็คือชอบ ก็ชอบอะ กันครับผมก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่พี่พีทบอกใช่ครับ 1 2 รู้สึกว่าเครื่องประดับมันง่ายครับ มันเรื่องการแต่งตัวมันอยู่ที่เทสของคน ใช่นี่รู้สึกว่าเสื้ออยากให้เขาใส่สไตล์ที่เขาชอบดีกว่าแต่อยากให้แบบเหมือนเป็นเครื่องประดับสักอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือแบบ อยู่ด้วยกัน เราคือของกันและกันนะ ใช่ รัก เหมือนกันคำตอบเป็นวิธีเลยคือผมรู้สึกว่าเสื้อเนี่ยมันแล้วแต่ใครแล้วแต่มัน ใช่ คนเนาะแต่ว่าเครื่องประดับเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ารักกว่า ใช่ครับ เช่นกันครับสเปเชียลครับ แย่ 8 คะแนน 7 คะแนนมีแพ้ งั้นผมว่ารายการนี้ พี่พี เอายังครับ วันนี้คือทีมน้องทีมดีดีกว่า เบบี บูบี เบบีรักเขาไหม
ได้มีรักเขาไหมครับว่าไงครับได้มีรักเขาไหม เอางี้ดีกว่าถ้าพี่พีทยิ้มก็คือจบ ได้มีรักเขาไหมรักเขาไหมได้มีรักเขาไหมเบบี อ่า เบบี อ่าครับครับผมก็ขอฝากบรรยากาศและซีรีส์นะครับออนแอร์ทุกวันพฤหัสเวลา 5 ทุ่มตรงทางช่อง GMM25 ครับ ใช่ครับแล้วก็สามารถรับชมแบบย้อนหลังเป็นเวอร์ชันอันคัทได้นะครับได้ที่แอปไอชีรวมถึงเว็บไซต์ iq.com ครับ ครับผมแล้วเรามีทั้งหมด 3 เพลงแล้วเนาะตอนนี้ ใช่ มีเพลงของบรรยากาศหลังจากซีรีส์3 ครั เพ บ ลงก็ขอให้ไปรับฟังกันได้นะครับ ที่ทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วก็สามารถรับชมมิวสิกวิดีโอได้ทางมีนาวันมิวสิกเลยนะครับ และเราปล่อย MV ไปแล้วครับ Love in the Air รอชมได้เลยครับผมทุกคน ใช่แล้วครับผมก็จากการวันนี้อยากจะฝากความเคลื่อนไหวของพวกเราทั้ง4คนด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับได้ทุกช่องทางของมีแววออฟฟิเชียลเลยครับ ใช่ครับ และสำหรับวันนี้มาต้องยอมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อน